course, being that Canadian now comes onto their roster and adds quite a bit of firepower to the table, as we've been seeing in some of their recent matches. อันนี้เขาพูดถึงในเรื่องของการย้ายมาของทางด้าน the experience he's got to be bringing in there because as much as okay SSG all of the players on there are very experienced ได้ใครมานะ but Canadian has been แคนาเดียนนะครับซึ่งทำให้รูปแบบการเล่นของ Space Station เนี่ยมีความหลากหลายและดีขึ้นแล้วก็หลังจากที่เข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าพัฒนาการของ Space Station ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับผมจากช่วงแรกที่เฉยๆตอนนี้ก็ชัดเจนมากขึ้นครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความหลากหลายดีกว่าเดิมนะครับความสร้างสรรค์นะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการเข้าทำประสบการณ์แคนาเดียนที่เข้ามาจูให้กับทีมในเรื่องของการเพิ่มสปีดในเรื่องของการสื่อสารนะครับผมในการคอนะฮะก็ดูดีขึ้นแล้วก็มีศักยภาพสูงนะครับมาเลยฮะส่วนทางด้านนี้ครับผมอาจารย์ไซโก้มาเชียร์แล้วนะฮะ so it's doable it's the same it's in the same position as reciprocity so yeah not over for SSG basically one of those ครับทั้งคู่เองตอนนี้ต้องการคะแนนสุดๆนะครับผมที่จะไล่กลุ่มผู้นำนะครับถ้าแพ้ในวันนี้เนี่ยจะทำให้โอกาสพวกเขาที่จะเข้ารอบสุดท้ายลิบหลีลงนะครับผมแต่ก็ไม่ถึงกับตายตอนนี้ออโต้แบนก็จะเป็นโค้ชไลน์กับทางด้านบอร์เดอร์ครับผมคาเฟ่แบงค์คอนซูเลตแบนโอ้มาวิลล่าครับมาวิลล่าครับแล้วก็แบนทางด้านขับเฮาครับผมโอ้โหwhen these teams last met in Pro League it was a little bit of revenge match potentially วันนี้ดูวิลล่าอีกแล้ว we'll have to see how that plays out it was a draw it was a 6-6 draw and honestly I wouldn't be surprised หน้าเบลโลเฟียวงอ is a draw as well มันคือไอ้หล่อคนหนึ่งอะเบลโลอะจริงๆนะคุณนก feel like one of those matches that you're gonna be like yeah it's probably gonna be either one could win you know and then it ends up being a draw ติ๊กเกอร์มาเต็มเลยเว้ยสุดๆว่ะReally? Yeah, like by a pretty good. เอาครับมาดูฮะเบลโล relatively close to consulate. แต่ยังไงครับวันนี้ They've managed to play like 3 times in recent history, including that one tie. So we're going to see how comfortable they are moving into it with Canadian now as well. I mean, maybe Canadian. สถิติเองที่เขาพูดเองทางด้านฝั่งแคนาเดียนเองก็มีประสบการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับผมI don't know. Maybe it's possible. It looked almost as if they were trying to. Both teams were angling for Villa, so I'm assuming that there's a lot of practice that's gone in. ต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วคู่นี้ถ้าเกิดสถิติที่ผมเช็คมาถ้าวิลล่านะมันไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่ครับก็ต้องมาวัดกันครับว่าทั้งคู่เนี่ยมีซ้อมมาหรือเปล่านะครับพวกเขามีเวลาพอสมควรจากแมตช์ล่าสุดที่มันเล่นแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าจะไม่ได้เล่นทางด้านโค้ชไลน์กับไอ้พวกประมาณบอร์เดอร์นะครับดังนั้นน่าจะมีการสกิมมาหรือว่ามีการซ้อมมาพอสมควรครับตอนนี้ผู้ชมมาฮะโหวตทางด้านในส่วนของทาง TSM จะชนะไปที่ 56% นะครับผม TSM gets a lot of credit ติ๊กเกอร์ขาวอ้าวฟิวคุณฟิวสวัสดีครับอรุณสวัสดิ์นะสวัสดีจ้า hard team to draw against hard team to beat even but then they lost to Evil Geniuses which also okay not crazy it's Evil Geniuses right now they are clearly very comfortable with who they have on that roster they're looking really strong so fair enough Evil Genius is in a good spot but TSM still has not done much ไปซับมาติดตามลูกศิษย์we do have a win for SSG เอาละครับผมตอนนี้ก็เป็นในส่วนของทางการนะครับผมในส่วนของคู่ TSM ครับปะทะกับทางด้าน Space Station ครับในส่วนของ Play Day วันที่10นะฮะ NA Pro League ครับผมต้องบอกฮะนี่คือเกม Rainbow Six เนี่ยของ Siege ครับคุณผู้ฟังครับผมตอนนี้ Space Station ทำการเลือกแบนได้สำเร็จนะฮะตัดมาเป็นในส่วนของทีมท็อปชัยครับผม Jackal ครับตอนเล่นนะฮะทีมท็อปชัยมาครับในส่วนของทางด้านการแบนครับผมตอนนี้ตัดสินใจจะแบนอะไรในส่วน TSM ครับบอกว่าเฮ้ยพวกคุณไม่ต้องเล่นโนแมดนะเพราะว่าแผนเราไม่มีโนแมดออกในทีมอยู่แล้ว TSM ก็จะเลือกในส่วนของแบนตัวรับไป1ตัวครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีผลกับทาง Space Station ทันทีฮะเพราะพวกเขาเล่นรับก่อนมาเป็นเบสโตรครับYou won't be able to clear roamers as easily, or isolate roamers as easily, but you're going to be able to actually. เฮ้ยถ้าอย่างนี้เข้าทาง TSM นะเพราะว่าเบลโลเองเนี่ยเล่นทวิตก็ได้เล่น IQ ก็ได้ครับเล่นตัวประมาณนี้เก่งครับเบลโลนะฮะแล้วสุดท้าย Space Station ต้องแบนมิล่าไปครับจริงๆควรปล่อยมิล่าไหมแต่คงคิดว่าเล่น Echo จะหลีกเลี่ยง IQ ได้พอสมควรหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นไลน์อัพที่ไม่มี Echo เลยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะโดน IQ โดนทวิตตัดเละเทะเหมือนกันนะครับโอ้แต่ว่าทางด้านเฟลเองหยิบ Echo มาจริงๆครับก็น่าสนใจครับเอสโตคิโกถ้าเกิดจับก็จริงครับก็จริง
แต่ว่าเมโลเล่นด็อกไงตอนเล่นรับนะผมเห็นเมโลชอบเล่นไปเล่นเป็นด็อกครับเอาครับหยิบมาเป็นในส่วนของด้านห้องนักบินนะฮะแล้วเป็นในส่วนของเกมรูมครับหยิบมาเป็นอะไรฮะตอนนี้ก็มาเป็นมิวแทนครับผมเยเกอร์คาอิดมิวเอ็กโคและสโมกครับในส่วนทีมรับนะฮะต้องดูครับว่าจะชวนทะเลาะตั้งแต่แนวรับตรงไหนครับมาครับแคนาเดียนมาเป็นมิวครับก็เป็นคอมโบคู่หูเลยนะมิวกับสโมกครับแล้วเจาะในส่วนของห้องสตาร์ดี้ครับผมมีเชื่อมกันเล็กน้อยครับแล้วยังไงต่อใส่เข้าไปเสร็จแคนาเดียนก็มาติดในส่วนของแจมเมอร์ตรงนี้ครับผมในขณะที่ทางลงปิดทางด้านในส่วนของห้องโทรฟี่ไปเลยครับกับทางด้านฝั่งห้องรูปปั้นครับสแตทิวรี่รูมภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะใช้เละเทะครับผมแล้วยังไงครับ Action Fate ครับขณะที่ TSM ตอนนี้หยิบมาเป็นในส่วนของทางด้าน IQ จริงๆนะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของทางด้านแทชเชอร์ครับผมพี่วนะมีบัคแล้วก็เป็นในส่วนของโซเฟียครับเบลโลหยิบเป็นโซเฟียมาก็ฉะครับผมโดนตรงนี้ครับไม่อ้อมไม่ไกลครับผมตีล่าครับต้องดูว่าจะเป็นแค่การหลอกล่อหรือยังไงครับแล้วล็อกสะบัดอาชีพครับตอนนี้พยายามที่จะดันแล้วก็ดูข้อมูลครับผมโอ้โดนเก็บสวยครับจากข้างบนว้าวแล้วเห็นครับแล้วดูกันต่อกะเนียนยิงตรงทางเดินฮะเบลโลไม่เจอใครครับเบลโลชีฟเองก็ยังไม่เจออะไรครับตัดสินใจที่จะมูฟออกครับเพราะว่าดูอันตรายเกินไปแล้วจะไปดันทางหลักแทนหรือเปล่าครับสลับหน้าที่กันครับแล้วนี่ครับเจอในส่วนของโยไคแล้วครับโยไครีบหนีไล่ยิงกันใหญ่เลยฮะโอ้โหต้องระวังนะครับตอนนี้เขารู้ว่าน่าจะมีคนเล่นอยู่แถวๆนี้ครับผมแล้วโปโจแมนตอนนี้ห้อยครับเหมือนทำการจัดดันทางด้านซาร์ดี้รูมครับจะดันตรงทาง 90 ครับผมโดนสโมกมาตอนนี้เหม็นตดกันนิดนึงหลบกันมาหน่อยเอาครับถือว่า Space Station ก็จุดยั้งการพยายามที่จะเข้ามาของด้าน TSM ได้นิดนึงนะฮะล็อกบันไดครับเขารู้แล้วน่าจะมีคนมีแล้วเคาะตอนนี้ส่วนของการทำลายแกดเจ็ตครับผม2 ทีไปแล้วให้กระสุนโอ้โหแล้วบอสโกเองก็เจ็บพอสมควรครับสโมกไปอีกทีนึงฮะแก๊สตอนนี้ของเขาเหลืออีกแค่1ทางครับแก๊สเทนเนสเตอร์มาครับเบลโลโอ้โหแต่เบลโลเองก็เหลือนิดเดียวนะเลือดครับสุดท้ายก็ต้องยอมถอยครับผมซาร์ดี้รูมตอนนี้แตกครับแล้วตั้งเคลมอร์ดักไว้เลยฮะก็ชาพยายามที่จะจ่ายครับอาชีพตัดจะส่งแรมพี่ออกไปเสียทางด้านเยเกอร์ยิบเนตมาไม่มี ADS เรียบร้อยนะจ๊ะตรงนี้โอ้ยล่วงไป2 คนเลยฮะจากเนตลูกเมื่อกี้นี้โอ้โหเนตซ้ำอีกทีดีฮะยังไม่รู้ครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ล็อกรอให้โชว์ก่อนครับค่อยๆไล่มาครับผมมาตรงมายิงเข้าหัวไม่โดนครับผมโดนแคนาเดียนตัดใส่หัวคืนครับแล้วสโมกใส่อันสุดท้ายครับผมเมิร์กเองตอนนี้ก็เจ็บพอสมควรครับตอนนี้ลุกขึ้นมาแต่ว่าเบลโลตัดในส่วนทิ้งเนตใส่ในส่วนของเบลโลแล้วทางด้านอาชีพตัดแคนาเดียนครับผมโอ้โหเอาครับชักสูสีแต่ว่าฟอลตัดในส่วนของเมิร์กได้เหมือนกันครับผมโฮโจแมนพยายามแฮนด์ครับอาชีพอันนี้ล็อกรออยู่ฮะตรงในส่วนเซฟโดนมึนโยไคตอนนี้พีไฟไปก่อนตัดในส่วนของอาชีพจากการพีไฟเป็นที่ไม่คิวของอาชีพแล้วจะมีคอร์สคิวหรือไม่ครับยังไม่เจอเมื่อกี้แค่มิสเซนไปนิดหน่อยครับรีโหลดกันมาครับแผนสำเร็จฮะตัดโยไคทิ้งเหลือแค่บอสโก้ครับผมบอสโก้พยายามดันครับแต่ว่าตอนนี้โอ้ไม่เจอครับแล้วกลายเป็นว่ารู้ตำแหน่งเลยฮะจากที่สองครับตัดโดนทิ้งฮะแล้วตอนนี้โอ้โหยิงมาเฉียดนิดนึงครับแล้วมุมตอนนี้ล็อกมากๆครับผมโอ้โหจะยังไงเอาปืนอะไรไปสู้ครับ SCG-11 แล้วแฟดมาปวด1 ทีซ้ายขวาครับโอ้โหอีกแค่5 วิจะทันหรือไม่ครับต้องดันแล้วครับไม่ทันแล้วฮะไม่ทันแล้วครับยังไงก็ชนะครับ TSM ครับโอ้โหต้องบอกว่า Space Station เมื่อกี้จะตั้งรับกันสุดฤทธิ์ครับผมแต่ว่า TSM ครับคมกว่าทั้งในเรื่องของ position และการยิงครับโอ้โหเป็นอาชีพครับเมื่อกี้เก็บ triple kill ไปเลยทีเดียวครับสวยครับเอาครับตอนนี้มาดูกันต่อครับหลังจากที่ชั้น2ดูท่าทางไม่ค่อยดีฮะบรรยากาศแย่ครับผม Space Station ตัดสินใจที่จะลงไปกินข้าวและทำครัวครับผมที่ชั้น1กันครับ
ว้าว TSM หยิบมอนตี้ครับนี่เรื่องจริงป่ะฮะหลอกนะครับผมใช้ซิกเปลี่ยนครับ Echo ตอนนี้ก็หลอกไปเหมือนกันครับเปลี่ยนมาเป็น Pulse แทนครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวไหนตอนนี้เนี่ยก็ไม่พ้นสายตาในส่วนของ IQ แน่นอนของ Mercs ครับผมเอาละครับตอนนี้มาดูฮะรับกันที่ชั้น1ไลน์อัพแบบนี้จะเป็นยังไงครับในส่วนของ Smokeเอาฮะลีเชียนไทอิดแล้วก็มอสซี่นะครับผมอาชิปมันเป็นจังหวะที่บนเขาเข้าไปพอดีตรงห้องสตาร์ดี้นะครับผมแล้วก็มาล็อกทางด้านหลังอีกทีหนึ่งซึ่งจังหวะพีไฟเขาจะได้คิวที่3ผมว่ามันเจ๋งดีนะซึ่งต้องชมเพื่อนร่วมทีมครับที่ทำให้อาชีพเมื่อกี้เล่นได้ต้องมองอย่างนั้นเลยนะเพราะว่าเพื่อนไปแลกไว้เยอะมากแล้วจังหวะที่เนตไปอ่ะโอ้โหสวยมากครับเจ็บ2อ่ะทำให้ทีมรับของ Station เมื่อกี้จังหวะเนตอ่ะพวกเขาต้องมาตั้งหลักแล้วไปช่วยเพื่อนข้างในทำให้โพซิชันทุกคนเนี่ยต้องไปแพ็กกันอยู่ในห้องเซฟเล็กๆอันเดียวแล้วต้องออกมากันใหม่ซึ่งจังหวะนั้นเองโอ้โหจริงนะครับถือว่าเข้มจริงฮะนะเอาละฮะแล้วตอนนี้เองเอาอีกแล้วครับโอ้โหแล้ว TSM วันนี้ไม่เล่นเหมือนชาวบ้านอีกแล้วครับสิ่งที่ชัดเจนตอนนี้คือตีเขาออบเจกต์ครับเห็นตีนครับผมตีนแหลมเหรอจ๊ะที่รักแล้วกลัวครับผมตอนนี้พีไฟเข้าในห้องน้ำไม่มีอะไรโอ้โหแล้วตรงนี้คลอสเซ็ตครับห้องเก็บเสื้อผ้าไล่เคาะเลยฮะเอากรีดบาริเคดด้วยกระสุนปืนแล้วดันเข้ามาครับผมสร้างตอนนี้เบลโลก็ล็อกรออยู่ครับผมล็อกคลอสเข้าไปในส่วนของห้องดูดาวแต่ว่าเฉียดเหมือนกันโอ้เมื่อกี้นี้เขาล็อกมาทามมิ่งครับแคนาเดียนตอนนี้ปิดเองต้องเปิดเองครับผมโตแล้วฮะแล้วโอ้โหสุดท้ายตรงนี้กอตชาครับผมแคนาเดียนจริงๆฮะสมชื่อฮะเหลือ2 บาทครับโอ้แคนาเดียนตอนนี้เสียตัวโลไป1 คนและเป็นเข็มกูลีเชียนไปด้วยยังไงครับโอ้อย่างนี้ไม่น่าเหนือบากกว่าแรงครับมันมี IQ เห็นแน่นอนแล้วดันเข้ามาทันทีฮะในส่วนของด้านห้องโทรฟี่ครับทางเข้าโทรฟี่เข้ามาโทรฟี่แล้วแล้วกล้องตรงนี้เห็นฮะในส่วนของทางด้านพอลส์ผมอยู่ข้างล่างครับต้องดูครับว่าพอลเองจะใช้ในส่วนของ C4 รีโมทยังไงครับหรือในตัวเซลล์ฮะหมูท่าเมื่อกี้ขึ้นมาอยู่นี่ขึ้นมาก็เจอ2นะเสียวครับเสียวมีเสียวฮะจังหวะนี้เมื่อกี้เสียงระเบิดอะไรเนี่ยในตัวเซลล์เหรอยังไงครับเดี๋ยวต้องเช็คนิดด้านครับในตัวเซลล์ไม่โดนครับโอ้โหเสียหายพอสมควรครับแล้วตอนนี้เซตกันมาขนาดนี้ครับ TSM ทำให้ Space Station ค่อนข้างไขว้เขวนะเราจะเห็นจากแพทเทิร์นในการวิ่งได้ครับตอนนี้ตัดสินใจครับเหลือนาทีสุดท้ายครับผมแล้วคงแค่เคาะล่อเฉยๆครับดูพวกเขานี่ประมาณนี้ฮะนี่ครับสุดท้ายนี่ไงมอสโก SMG 11ใส่ก็อตชาครับผมแต่ว่าโดนสวนคืนล้มไปฮะคอนเฟิร์มคิวจากโพโจแมน4-3ครับผมเหลือเวลา45 วินาทีแล้วตอนนี้เอาครับดีฟิวเซอร์อยู่ที่โพโจแมนนะครับโพโจแมนบอกว่าพร้อมแล้วเพื่อนมาได้ไหมโอ้โหแล้วเบโลตัดในของฟอลออกไปครับผมโพโจแมนล้มฮะดีฟิวเซอร์ตอนนี้อยู่ไหนครับเนี่ยแต่ว่าตอนนี้2-2ครับแลมปี้ตัดที่2เบิร์ครับผมตำแหน่งแหลมตอนนี้โดนติ้งเนี่ยตัดที่2เบโลออกไปอาชีพคนเดียวครับผมต้องมาดันต้องตามหาคนแหลมครับตามหาครับใครจะแหลมใส่ใครแล้วตรงนี้พีไฟเข้าไปก่อนโดยรู้ตำแหน่งแล้วฮะอยู่ข้างนอกครับผมมาพลิกครับแล้วจะมาแพลนครับบริเวณนี้แพลนได้แล้วนะฮะแต่ว่าล็อกรอให้ชัวร์ครับแล้วหลบอยู่หลังโต๊ะเคาะเนต1 ทีแล้วก็มาตรงนี้ครับผมผิดทางครับไม่โดนแน่นอนครับแล้วยิงฟรีได้ไหมปืนพกซ้ำอีกทีนึงแต่ว่าทางด้านข้างมาจับแฮนด์ไม่ได้ครับเวลาหมดครับโอ้โหแล้วก็โดนเขาตัดเลยครับนี่ครับโอ้โหวูดี้ล้มฮะแล้วเพื่อนก็มาช่วยวูดี้เดี๋ยวมาทำวูดี้ผมเสมอใหม่ครับ1-1ครับชุดลุงขาดมันปั่นจริงๆว่ะวูดี้เนี่ยเอาครับมันจัดครับตอนนี้สูสีทันกันอยู่ครับต้องบอกว่า TSM เมื่อกี้ Time Manage ค่อนข้างที่จะช้าเกินไปครับอยู่ข้างบนนานเกินไปนะครับจังหวะที่บัคเคาะข้างบนเนี่ยเหมือนย่ามใจไปหน่อยเหมือนย่ามใจไปว่าเขาคุมพื้นที่ได้แต่ว่าที่เขาลืมไปเนี่ย
กลายเป็นว่าพวกเขาเสียเวลาในจุดนั้นเกินไปแล้วเข้ามาตีข้างล่างช้านะครับแพลนก็แพลนไม่ได้แต่ว่าไปอยู่ข้างบนนานเกินไปนะครับสุดท้ายมาปุ๊บบัคก็มาช้ากว่าเพื่อนทำอะไรไม่ได้ครับผมถ้าเมื่อกี้เข้าไปหมดพร้อมกันน่าจะมีลุ้นกว่านี้นะตรงนี้แต่ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นนะครับเป็นการคอกันอยู่แล้วนะสิ่งที่เราเห็นก็ตามนั้นนะครับก็ถือว่า Space Station ทำหน้าที่เกมรับตัวเองได้ดีมากครับเอาละฮะมาครับตอนนี้หยิบมาเป็นในส่วนของชั้นบนครับผมในส่วนของเกมรูมแล้วก็จะเป็นห้องนักบินครับเอาละฮะเบโลโดนเก็บฟรีใช่ครับงงเลยฮะเอาฮะแล้วมาดูครับไลน์อัพทีมรับตอนนี้ของเซสเซชันมีให้ในส่วนเยเกอร์มีคาอิดมีวาคิลี่มีด็อกแล้วก็เป็นสโมกครับว้าวแล้วการป้องกันสตาร์ดี้ลุงก็เรียบร้อยนะครับผมปิดหมดหยิบวาคิลี่มาครับที่สำคัญตอนนี้หยิบวาคิลี่มาแทนที่ของมอสซี่ไปเลยครับคงมองว่าทางด้านในส่วนของ Space Station ต้องการในตัวเซลล์หรอแต่ทางด้านในส่วนของมอสซี่ก็มีในตัวเซลล์นะครับคงมองว่าในส่วนของการมี IQ เนี่ยการวางโดนทะเลทะล่าเนี่ยอาจจะโดนเจอง่ายกว่าทางด้านในส่วนแบ็กไอหรือเปล่านะครับก็คอนเฟิร์มในส่วนวาคิลี่ไปแทนนะครับผมเอาจริงๆแล้วเรื่องปืนเองแมกกาซีนcapacity เองถ้าดูโดยรวมแล้วผมมองว่าวาคิลี่ก็ดูดีกว่านะครับดูดีกว่านิดนึงฮะอาชีพตอนนี้ตัดสินใจครับตอนนี้แผนการในส่วนของด้าน TSM ใช้วิธีการเลี่ยงครับหลังจากที่พยายามที่จะตีเข้าจุดมา2รอบนะครับรอบนี้รอบที่3พวกเขาตัดสินใจที่จะตีรอบนอกก่อนครับไล่เช็คให้ชัวร์ครับPolo is going to be able to get a little bit of intel, at least figures out where the Cade is positioned, but it's going to be Merc instead that strikes first, ตัดเฝ้าได้ครับผมโอ้โหแล้วยังไงครับเสียในส่วนของด็อกไปเลยฮะโอ้แล้วบอสโก้ตัดในส่วนของก็อตชาครับผมก็อตชาเต็มแล้วโอ้แคนาเดียนตัดของเมิร์กได้ครับผมจากนี่ครับปืนมาคิลลี่ไม่ใช่ถูกแล้ว MPX ครับโอ้โหเอาเลยครับโบโลตอนนี้เหงาอยู่ชั้น1ครับโดนทะเลาะในทุกจุดจริงๆครับลำปีเองถือว่าค่อนข้างดีครับตึงนะ Pojo was trying to clone down red stairs, but how he's distracted, trying to take it to the site, which means Bolo's going to try and clear him. No, he's not. He's actually going to fall back. It's a dedicated site take. TSM are like, แล้วอยู่ๆตอนนี้ TSM อยู่หน้า object ครับเหมือนเห็นตรงบาร์ครับยิงแล้วตัดส่วนเห็นครับเบโลเห็นแค่เศษหัวยิงโดนหัวไปเลยครับแล้วแพลนทันทีฮะเนี่ยโวโจแมนมาแล้วครับเห็นปืนลุงปืนมันยาวเกินฮะเป็นดับเบิลคิวของเบโลครับผมโวโจแพนเสร็จก็ล็อกทางด้านในส่วนของซาที่ลุงครับผมเบโลชนทะเลาะหลบเลี่ยงเก่งมากครับแล้วเคาะไปครับผม1ทีฮะอาชีพเองก็มาซ้อนด้านหลังให้อีกทีหนึ่งครับผมเป็น perfect defense นะฮะทางด้านใน2 TSM ครับแต่ว่าด้านแรมปี้มาตัดหลังแล้วฮะแล้วดรอปใส่เป็นทริปเปิลคิวของเบโลโอ้โหตอนนี้โดนแคนาเดียนตัดไปแล้วสุดท้ายเป็นโพโจแมนครับปิดงานชนะไปครับผม2-1ฮะโอ้โหต้องชื่นชมเบอร์โลเลยครับโอ้โหไม่เสียโอกาสเลยครับ1คนนะฮะวันอาร์มี่ชัดๆช็อตนี้ไม่มีเบโลเมื่อกี้นี้จังหวะที่ยิงในส่วนของหลังบาร์นี่จะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับผมจากจังหวะที่สโมกยังอยู่แล้วขัดขวางด้วยแกนเคนิสเตอร์ได้ครับโอ้ TSM สวยครับแต่ก็ถือว่าสวยครับทุกคนทำหน้าที่ได้ดีมากครับต้องชมเบโลเป็นพิเศษแค่นั้นเองโอ้มาครับได้แต้มบุกมาแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าสุดๆ TSM ครับยังไงต้องเอาอยู่แล้วฮะสุดยอดครับแล้วก็สุดท้ายตอนจังหวะโปรโจแมนก็ต้องดูครับชมครับว่ามาปิดงานได้ครับจังหวะยิงหลังบาร์เบโลคมจังหวะโดนแฟงจากแรมปี้สะบัดมาแล้วยิงเข้าหัวเขานัดเดียวครับเพราะว่าเมื่อกี้เบโลเองเนี่ยเกือบตายแล้วเพราะว่าถ้าเกิดโดนกระสุนอีกนัดหนึ่งคือล้มเลยแต่ว่าเขากลับไปแล้วยิงเข้าหัวทางด้านแรมปี้ได้จบครับคือขอแค่เข้าหัวครับเกมนี้จบนะทุกอย่างดีลฮะมาครับมาดูฮะตอนนี้หลังจากที่เสียเส้นกันไปฮะ Space Station ครับผมกลับมากินข้าวแล้วก็กลับมาทำอาหารกันต่อครับผมที่ชั้น1เอาแล้วครับก็เป็นในส่วนของทางด้านเยเกอร์ลีเชียนมีอีล่าครับรอบนี้นะครับแล้วก็มีสโมกแล้วก็เป็นในส่วนของทางด้านด็อกครับ
ต้องดูจากทรงแบบนี้เนี่ยทางด้าน Space Station น่าจะรู้อยู่เต็มอกนะฮะว่า TSM มี IQ เป็นตัวเมนมาอยู่แล้วดังนั้นแท่งของทางด้านอีล่าเองที่จะมาใช้คงน่าจะใช้ลึกนะครับต้องดูครับว่าTSM จะงัดกับดักเหล่านี้นะฮะกับในส่วนของเข็มกูรอบๆ Object ได้ยังไงนะครับต้องดูครับอันนี้เป็น challenge ที่เกิดขึ้นครับในรอบนี้เลยครับน่าสนใจครับI think that if the momentum for individuals doesn't keep up for TSM, this could be a really tricky match for them. We'll see how all that plays out though. Is another new site that TSM now have to attack เองก็มีรูปแบบแล้วก็มีตัว Operator เล่นเยอะเหมือนกันนะน่าสนใจครับจริงๆเล่นดีมากครับแล้วทำไมแสงคาวนายมันสวยขนาดนั้นน่ะทำไมผมซื้อเนโรเลนโกโนราเลนโกไม่สว่างแบบเนี้ยอะไรอะอิจฉาเซตติ้งไงครับเนี่ยฮาวครับฮาวนี่ครับอ๋อมาใช้นี่เลยครับผมแกสมอสตอนนี้ปาหมดนะครับแล้วเนตลูกนี้อีกแล้วฮะ ADS น่าจะทำงานไหมไม่น่าโดนไขครับเราขอทะลุข้ามไปครับแล้วยังไงครับตอนนี้มาอีกทีหนึ่งทำไมคุณนนท์สวัสดีแล้วตอนนี้นี่ครับมืนอยู่ครับเบโลเอาแคนาเดียนล้มครับแล้วบอสโก้ช่วยยิงเบโลครับผมอาชีพตัดในส่วนลัมปี้ตัดส่วนอาชีพครับผมแลกกันไปเอาแต่ว่าตรงนี้ฟอสตัดในส่วนกอชาได้ครับผมทีมลูก TSM ตอนนี้ยังไงครับ And actually, as it turns out, Canadian is still on the ground. Maybe Bosco doesn't have any แล้วโปรโจแมนก็ค่อยๆล็อกดูครับ He's likely to be recovered at some point, but no. นี่ฮะซ้ำแคนาเดียนล้มลงไปครับเบสไม่ได้เบสครับ But still a man advantage. โอ้โหแล้วบอสโก้มุมล็อกอยู่ข้างบนตรงนี้ครอสลงมาข้างล่างตรงห้อง Memorial Room ยังไงครับระหว่างตามฝีมือตายแล้วแล้วตอนนี้ครับขึ้นมาข้างบนครับตอนนี้ยังไงเอ่ยแล้วจะขึ้นมาชั้น2ครับเบนโลเมื่อกี้ไปแหลมนิดนึงนะครับตำแหน่งโพซิชั่นเพื่อนมันโค้งไม่ทันด้วยครับแล้วก็หาข้อมูลกันต่อครับเหลือประมาณ50 วิครับ So they're trying to figure out since there's only 3 defenders left.They cannot cover everything. เอาคุณนนท์ยังไม่ตอบผมเลยอ่ะ Trying to determine, all right, what are they not covering? ทำไมเหรอ What is least covered? Where can we apply pressure and find an edge in this round? ถ้าเกิดได้ตามผมเรื่อยๆก็จะรู้นะเพราะผมบอกเหตุผลอยู่ว่าทำไมช่วงนี้ผมมานั่งพลาดนะครับผมแล้วตอนนี้ฟอลคาเนสเตอร์ครับผมมาในส่วนตรงนี้ฮะเอาแล้วโอ้โหหลบแต่ว่าโพโจแมนโดนควันตอนนี้เหม็นตดครับผมต้องหลบมานิดนึงฮะโอ้ยแล้วเมิร์กตรงนี้ยิงทะลุขอบประตูเข้าหัวไปเลยครับผมแล้วโพโจแมนยิงเข้ามาติ้งเนตครับกลายเป็นดับเบิลคิวเฉยเลยครับโอ้โหแล้วกลายเป็นว่ามีโอกาสที่จะมาวางแผนเฉยเลยโพโจแมนแพนอยู่ครับแล้วล็อกรอดรอปยิงเข้าหัวเป็น TSM ชนะพลิกมาครับผมเป็น3-1ครับโอ้โหแล้วเมิร์กก็ไปขิงเขาผมกู๊ดไนท์เฉยเลยฮะโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดครับเรียบร้อยครับกู๊ดไนท์เขาเฉยอย่างเกียน Oh no and you know it's the individual efforts though because that round was done อ๋อไม่รู้ผมจะอธิบายไงเพราะอยู่ๆก็บอกว่าเปลี่ยนแนวช่องผมก็งงผมไม่ได้เปลี่ยนแนวนะผมก็ยังเป็นสตรีมเมอร์เหมือนเดิมนะครับโอเคฮะตามนั้นครับเพราะช่วงนี้ผมติด R6 ไงคุณนนท์ผมค่อนข้างติด R6 ครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมยังห่วยอยู่วิธีการหนึ่งที่เราจะเล่นได้ดีขึ้นในเกมประเภทนี้ก็คือเราต้องรู้เพิ่มเติมนะครับผมก็เลยเริ่มสนใจชอบมานั่งดูแข่งแล้วทีนี้พอนั่งดูแข่งเสร็จปุ๊บมันติดใจว่ะนะครับก็เลยมานั่งพากด้วยเลยมันก็แค่นั้นครับถามว่าเปลี่ยนแนวไหมไม่นะผมก็เป็นสตรีมเมอร์เหมือนเดิมนะครับดังนั้นบอกว่าเปลี่ยนแนวไม่ใช่อยู่แล้วนะฮะเพราะเกมอื่นที่กำลังจะมาผมก็บอกคุณนนท์เลยแล้วกันนะว่าเกมอื่นๆผมก็ยังไม่ได้ทิ้งนะครับผมยังเล่นอยู่ปกตินะครับเดี๋ยวเกมใหม่มาเบรกพอยต์ก็เล่นนะครับแล้วก็มีเกมอินดี้ที่ผมกำลังเล็งไว้อยู่วอร์ซอก็จะเล่นนะครับผมนะฮะประมาณนั้นนะครับเข้าใจตรงกันจัดไปครับหรือไม่ก็ไปอ่านอัปเดตข่าวๆบน Facebook ก็ได้คุณนนท์เพราะว่ามีแจ้งตลอดนะฮะว่าช่วงนี้สตรีมอะไรช่วงนี้สนใจเป็นอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะลองดูได้นะครับจัดไปฮะสกิมก็ช่วยได้ครับ
Gotcha has not been having that like Super Saiyan แต่ว่าสกิลมันก็นะใช้ไว้ซ้อมหรือว่าเล่นเงี้ยลงแรงเยอะๆก็ช่วยได้เหมือนกันแต่ของผมนั่งดูได้อยู่โอ้ต้องชมนะแบบเมื่อกี้ TSM โฮโจแมนนี่เป็นผู้กอบกู้จริงๆครับแล้วการไปตีคู่กันแล้วก็ดันได้นี่ถือว่าจะให้ TSM กลับมาชนะได้นะครับแล้วยังไงครับเข้ามาสู่รอบที่5ครับAnd so once again SSG will look to turn their luck around. It'll be all ยังหาอยู่ฮะโอ้โหตัดยิงฟรีแบบนี้ครับ IQ โอ้โหแล้วโบโลไปตัดในส่วนของ Thinking Nate ออกเฉยเลยครับโอ้โหตอนนี้เสีย 90 ครับผมแล้วเขาเองต้องรีบกลับมาช่วยเสริมครับนี่ครับอ๋อไม่ใช่ครับยิงทะลุเข้าไปในห้องเซฟครับผมโอ้เบโลคงจัดครับผมว่าน่าจะเข้าหัวแน่นอนครับจังหวะที่พีคใส่เมื่อกี้นี้สวยครับเวลาผ่านไป1 นาทีกว่าแต่ว่าคุ้มอยู่นะจัดในส่วนตรงนี้ไปครับอาชีพเองก็มาดันกันต่อครับแล้วช่องตรงนี้แตกในส่วนของบาร์ครับโอ้โหกอนชาเสียมุมครับผมโดนหลังอ็อบเจกต์ทางด้าน SMG 11คมจริงๆครับปืนที่คุมยากอยู่แล้วอาชีพเองก็หยิบเนตมาเคลียร์ตรงมุมนิดนึงเอาให้ชัวร์ครับน่าจะยึดได้แล้วฮะในส่วนทางยาวครับเคาะ2ข้างด้วยมั้งน่ะนั่นแหละฮะเอาอาชีพเองไปตัดโซ่ลัมปี้ออกจากเกมครับผมแล้วตรงทางยา90มีคนนึงฮะเห็นไหมตรงหลังเสาโอ้โหแล้วฟิวตัดในโซ่จังหวะที่อาชีพเผลอครับผมเบโลตัดแคนาเดียนครับผมเป็นดับเบิลคิวแล้วเมื่อตัดในโซ่ก็โกแต่ว่าฟอลเองยิงอย่างคมครับเข้าหัวเบโลไปเลยครับโอ้วิธีการหยุดเบโลคือต้องยิงเข้าหัวอย่างเดียวสินะแล้วดันเข้ามาต่อครับบอลเองก็มาดูกันต่อตอนนี้แล้วยิงเข้าไปขาวครับสุดท้ายครับโอ้โหโดนอะไรนั่นน่ะเคลมอร์ครับจากก็ชาครับผมที่วางไว้ฮะก็ชาก็แซวคืนครับผมขอบคุณมากครับต้องการคิวอยู่พอดีบอกประมาณนี้เอาครับโอ้โหแล้วคะแนนทางนี้ของ TSM ไหลจัดครับแข่งออนไลน์ตอนนี้ไม่มี technical time out ด้วยนะฮะไม่มีการขอเบรกขอเวลานอกแต่อย่างใดครับไม่ใช่งานแลนเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปครับโมเมนตัมจะมาที่ทางด้าน TSM เต็มๆที่ 5-1 หรือเปล่าครับหรือจะเป็น Space Station ครับที่จะมาใส่ทางด้านในส่วนของการตีตื้นมาที่ 4-2 ครับตอนนี้ Space Station ต้องการมากๆนะครับคะแนนครับที่จะมาไล่กันฮะสักนิดหนึ่งปั่นกันจัดอย่างเซลอะจริงแล้วตอนนี้ครับตัดสินใจมาเล่นในส่วนของด้านห้องทานข้าวครับเราก็จะเป็นห้องครัวที่ชั้น 1กันต่อแล้วหยิบมาเป็นในส่วนของคาอิดนะฮะนี่เช่นพอลครับผมสโมกแล้วก็ทางด้านในส่วนของมอร์ซี่ครับวันนี้ Space Station เองเล่นจังหวะค่อนข้างที่จะขี่กันเองนะครับผมหมายถึงว่าไม่มีใครเล่นเด่นครับแล้วจังหวะที่จะมาช่วยกันก็ไม่ได้ทำให้เกิดผลเท่าที่ควรในขณะที่ TSM เนี่ยต้องบอกว่าจังหวะลูกเล่าลูกชนเนี่ยถ้าเกิดเป็นเชิงมวยนี่ก็ต้องเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นนักมวยชั้นเชิงสูงอ่ะไม่ใช่ชนทะเลาะคุกวงในนะครับมีจังหวะแยบได้ก็แยบนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเผลอปุ๊บก็เคาน์เตอร์ใส่ครับผมเราทำได้ดีมากเนี่ยฮะถึงแม้ว่าเบโลบางทีเล่นดีแต่ถ้าเกิดตายไวอาชีพมาแทนที่โฮโจแมนทำหน้าที่ได้ก็ฉะเข้ามาเสริมได้แบบนี้เป็นต้นครับก็ถือว่าทำได้ดีฮะแล้วเมิร์กโอ้โหขึ้นมาแล้วดันเร็วเหรอฮะเนี่ยเฮ้ยจะฟาสครับจะลัชครับแต่มีโอ้ยมา1ทีของ IQ ครับผมเป็นการเตือนฮะเอาแต่ว่าตัวนี้ได้ยินครับสโมกดักครับแต่โพโจแมนตัดแคนาเดียนอีกแล้วครับเสียรีเชียนครับผมโอ้โหแล้วจะมาทริกครับตัดสินใจมาดันเคลมอร์ก่อนแล้วตอนนี้อาชีพเองก็นี่ครับเข้ามาใน Objective ได้แล้วครับเหลือแค่โพโจแมนเข้ามาแพ็คแล้วยิงฟรีครับผมจังหวะนี้ตัดไป1จากเมิร์กครับผมแต่ว่าโพโจฮันแมนแลมปี้ตัดโพโจแมนได้เช่นกันดิฟฟิวเซอร์ดรอปครับตอนนี้แต่ว่าวุ่นวายจัดๆครับโพชั่นบนก็มีครับสุดท้ายก็โดนยิงจากทางด้านฟอลออกไปครับเมิร์กตอนนี้ล้มฮะบอสโกตัดก็ฉากครับผมเบโลเข้ามาช้าไปนิดนึงไล่เช็คตามทุกมุมครับแต่ปัญหาคือชั้นบนครับแลมปี้ดับเบิลคิวตัดในส่วนของอาชีพครับแล้วเหลือแค่ยังไงฮะเคาะไป1ที
ไล่ดู He's moved over เคาะไปอีก to ที a ครั very บ exposed position. Use the lifeline. เจอหลังโต๊ะแต่โอ้โหแล้วตัดไปหนึ่ง ยิงอีกหนึ่งเอาแต่อยู่อีกด้านหนึ่งครับผมสุดท้ายครับเป็น Space Station ครับที่ไล่มาเป็น4-2ได้ครับจากลูกซองของบอสโกครับผมโอ้ถือว่าดีครับ move ตัวเองดีฮะนี่เลยฮะ At least in a 4-2. Just a slight misread there at the end, thinking he was going to pop out from the same angle, but instead of completing that full rotation around the barricade, so he will finally drop. เล่นกันอารมณ์ดีเล่นเกินครับ2ทีมนี้ฮะ Quite a fast round as well from the guys on TSM to end their ตอนนี้ Space Station เองก็ยังพอมีลุ้นนะฮะที่จะกลับมาได้ครับผมไล่มาเป็น4-2ครับ We'll go back to the standard sites and of course they'll be starting out on Aviator Games. ตอนนี้เรามาเปลี่ยนลายกันบ้างนะครับ TSM ตอนนี้ตัดสินใจที่จะมาหยิบมาเป็นแนวรับกันไปบ้างนะครับ It's the strangest thing. It's like SSG has been cowed somehow, and I'm not sure why or how or when that happened, but they're playing extremely passive on defense. Now SSG are on attack, and they should be able to apply much more pressure, but I don't, and since they are the ones แล้วตรงนี้ครับหยิบมาเป็นชั้น2ครับผมห้องเกมครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของห้องนักบินครับ I don't know. Either way, it's made for an exciting game so far as TSM is bringing this type of firepower ดู to the คิวตรง table. นี้ดีครับ And now สู it's สีกัน Space อยู่ครับ Station's turn to try and แต่ว่า see ด้าน what Space they Station can เอง bring up for this คะแน one. นแอสซิสต์กันค่อนข้างดีกว่านะ Go could be brought into the table, which as far แต่ as นั้น I ถ้า remember เกิดดูตามทรงแล้วเท่ากับว่า Space Station จะมีโอกาสที่จะกลับมาได้นะครับผม adding to the table here for Space Station also helps them in executes. ว่าแต่คุณนนท์ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมไม่เจอกันนานติดเกมไหนหรือเปล่าหรือว่าไม่ว่างเลยครับต้องทำโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าตอนนี้สุดท้ายแล้วโอ้โหแล้วดูเหมือนอาชีพเองจะไปวางในส่วนของแบ็กไอข้างล่างเลยนะครับดูนี่ฮะไล่เช็คแล้วมาครับแอคชั่นครับนะครับว่าสเปซก็จะหยิบมาเป็นไลน์อัพในส่วนของด้าน IQ เหมือนกันนะครับผมเป็นแทชเชอร์เป็นฮิบานะครับเป็นโซเฟียแล้วก็ตัวเทบิครับผม We've seen a little bit of G8 play. It's got the angled grip, which is makes it viable. Because it used to be that it zoomed in at a snail's pace, and now you can actually fight people with it. ค่อนข้างมาไวพอสมควรนะไล่เคนดีครับแล้วก็แจ้งตำแหน่งครับผมว่าของอยู่ไหนบ้างโอ้ชัชเชอร์มาเคลียร์นี้ก่อนครับน่าจะได้ครับโอ้โหน่าจะหายไปทั้งชุดเลยนะแล้วก็โดนทันทีครับผม Not a huge amount of variance. They're going to catch the ADS sitting on the stairs too, so should expect some presence there. แล้วก็ดูข้อมูลกันต่อไล่ยิงกันนิดนึงฮะสโมกไปครับแต่ก็ใช่ก็ค่อนข้างเจ็บนะฮะ TSM ต้องดูครับว่าเล่นเกมรับรอบนี้ดีหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาเล่นรับกันค่อนข้างเฉยๆนะครับถือว่าเป็นจุดอ่อนในส่วนของไลน์อัพของ TSM ตอนนี้นะครับในการเล่นเกมรับครับอะไรที่ต้องโฮต้องอะไรเองเนี่ยพวกเขาค่อนข้างจะนั้นครับC4 ของเบโลไม่โดนครับผมเห็นอยู่นะแต่ว่าเขาฉากมาทันครับแล้วก็หนีกันมานิดนึงแล้วเคลียร์ตัด ADS ครับผมถูกเวลาได้ดีฮะตอนนี้เหลือเวลา1 นาทีครับผมยังเหลือ5-5แล้วก็ดันเหลือจังหวะเข้าไฟครับเพราะว่าตอนนี้ IQ เองก็เคลียร์แกดเจ็ตหมดแล้วครับแล้วก็รอดูนิดนึง ADS เองแล้วโอ้โหแลมปี้อยู่ข้างล่างครับไล่ยิงอีกหนึ่งครับเข็มกูหายอีกแล้วครับต้องดันแล้วนะฮะถ้าไม่ดันตอนนี้เวลากำลังจะหมดครับแล้วตอนนี้เบโลอยู่หลังบาร์ครับห้องทางด้านในส่วนของห้องนักบินเองก็โอ้โหอย่างน้อยครับแล้วสโมกมาดักไว้ก่อนครับเมิร์กเองอยู่อีกด้านหนึ่งครับแลมปี้พยายามจะแฟงเข้าหลังครับเมิร์กเองจะรู้ไหมครับว่ามีคนอยู่ครับได้ยินเสียงปะตรงฝั่งนู้นน่าสนใจนี่ครับแคนาเดียนตัดในส่วนของด้านอาชีพครับผมแล้วเมื่อตัดในส่วนแลมปี้ครับแนวหลังไม่มีเลยแค่ด้านหน้าอย่างเดียวแล้วเหลือแค่20 วิฮะโบโลจะพยายามที่จะไปแฟงใส่แล้วล็อกรอนี่ครับยิงเข้าไปโอ้โหแล้วยังไง8 วิครับโอ้โหแล้วโพโจมาตัดบอสโก้ครับผมนี่ฮะสุดท้ายตรงนี้ยังไงโดนแลกคืนครับผมเลยแค่คนเดียวฮะเอาไปยิงกันเองครับติ๊กเนี่ยโอ้โหแล้วพยายามที่จะมาแพลนครับผมสุดท้ายโดนทางด้านเบโลตัดครับ
ครับผม We'll try to stick the plan. จริงๆเนี่ยครับไปยิงกันเองใส่แคนาเดียนล้มครับ And holding it again, unfortunately, Space Station just กลายเป็น not 3-1 really เฉยเลย the ฮะ means or the positioning necessary in order to execute นี่ครับ full 5v5 fashion that กลาย way เป็น into the round. 5-1 They นะครับ kind of just ใน get ส่วนของ run แต้ม over by คะแน the นตอนนี้ defensive setup through a ไป flurry of 5-2 trades ขออภัย ultimately. ครับ That's pretty much how it plays out. Well, I gotta say, Space Station didn't really have a whole lot going for them in that round. They didn't really set themselves up for success. If I'm being honest, they didn't get West Hall control. They didn't get 90 control. They didn't get connector control, which is the room where Merc was playing at the top of Red Stairs. ใส่กัน They ต่อ got no control โอ้ other นำ than ขาดครับ top study stairs or top main. มีการเปลี่ยนเล็กน้อยครับพี่มันน่าเปลี่ยนเป็นเทอร์ไมท์แทนครับผม That's Jaeger เปลี่ยนเป็น That's Bandit all ครับ Space Station had that whole round. โอ้ TSM เล่นวิธีนี้เลยครับไม่จับในส่วนของด้านเยเกอร์ครับหยิบมาเป็นในส่วนแบนดิตไปเลยครับว้าวทีนี้ต้องมาดูฮะเนตมีใครบ้างครับฝั่งตรงข้ามครับมีในส่วนของโทเคบิมีให้ด้านในส่วนของสเลดครับที่มีให้ด้านเนตนะครับที่สามารถเข้ามาทำได้น่าสนใจครับแล้วไลน์อัพที่หยิบมาตอนนี้ป้องกันเนี่ยก็มีให้ด้านในส่วนของด้านบัณฑิตมีมอสซี่ครับผมมีในส่วนของทางด้านวาคิลี่สโมแล้วก็ลิเชียนครับ What are they trying to do? A bit lackluster, ultimately, at the end of the day for them. And that's going to be scary going into these next couple of rounds, because now TSM already at 5. 2 more rounds to go, and they've got control of this matchup. And Space Station has seemingly a lot of adjustment needed to be done. Now, interestingly, we're also going to see TSM take the page out of Space Station's book and go to the kitchen for the second site as well. So not a lot of teams like in statuary, at least between these two today. So we are going to see quite a bit of play downstairs, after talking about it earlier on. Yeah, it's quite interesting. Bringing Kitchen as the secondary for both of these teams. Well, okay. As we play into this round, we've seen ผ่านไปตอนนี้30 วินะฮะ not a lot from Space Station so far, to be honest. And it's curious because we expect them ยังหาข้อมูลอยู่ to ค be. รับ I thought this was going to be the slowest match of the day. But right now we're set up วันนี้ for Space Station ขาดหายอะไรไปครับ 7-2 อะไรทำให้ไล่ตาม TSM TSM ขนาดนี้ครับ because the defense already has started looking good. ติ๊กตามแผนมากเกินไปหรือเปล่าครับ Like was this too early of a map to, or was it too เอา early แล้ว to bring this map thinking into the fold เนี่ย for ตอนนี้ Space ตัดใน Station ส่วนอาชีพ seems ออกไป it ครับ doesn't ผม seem like เสีย it's วา played คิ that ลี่ much ไปแล้วฮะ until this point, and ตรงห้อง didn't really น้ำ have ครับ a ผ lot ม of แจ้ง wins, แล้ว whereas ก็ยิง TSM ใส่ทันที it's ค one รับ of their better engagements usually. Thinking แล้ว Thinking เนี่ยตอนนี้ดันเข้าห้องน้ำเลยหรือเปล่ายังครับแค่เคาะรอก่อน He droned out the แล้ว Valkyrie, ก็ then shot the Valkyrie through a wall. หาข้อมูลครับ Now that's เมิร์ส some เองมา really เสริม good แรงครับ situational ในส่วนของ awareness ทางห้องน้ำครับ not great พวก for เขา T จะไม่ยอมเสียชั้นบน and นะครับผม now TSM ยอมเสียคนมากกว่านะฮะ The early pick โอ้ we've โห always talked about how important that is. ต้องดูครับว่ายังไงครับแต่ว่าตรงนี้มาเยอะจริงนะตรงในส่วนห้องนอนครับ In the fish แล้วมาแล้วครับ allows เพราะพวกเขารู้นะถ้าเกิดสมมติเข้ามาในส่วนของการอยู่ด้านล่างได้เนี่ย But it's definitely not a sure thing. พวกเขาจะโดนเนตโดนอะไรเต็มที่ครับเพราะว่าไม่มีทางด้านเยเกอร์นั่นเอง It's เอา entirely ครับ possible. ชนทะเลาะครับเขาเรียกสไตล์ชนทะเลาะครับเบโลเองเล่นลีเชียนนะครับผมนานๆทีเห็นนะแล้วก็หนีไปข้างล่างแล้วแล้วก็ตัดยังมาตรงนี้ And meanwhile, Space Station for the most part still just sitting stationary ยังใช้ outside. เวลาค่อนข้างนานครับ Don't necessarily เหลือ need แค่ a จังหวะ whole เข้า lot of ทำสุดท้ายแล้วล่ะ control in order to เพราะ execute ว่า a ตอนนี้ perfect ทางด้าน launch. It's TSM เอง pretty ก็ close to ถอยกันไปรับในส่วนของออ Windows บเจกตีฟหมดแล้วครับที่ชั้น access, 1 but ครับ now we're going to start to see ไล่ that คอทัน chain ทีครับผม enter that ไล่เก็บ last พื้นที่ third. กัน You see ตอนนี้ Rampy อยู่ taking Master a position Bedroom on ครับ the inside of Master and is going to do a lot of reconstruction here to try to give his team เคาะ a กัน bit ต่ more อ of an angle to play with. That'll extend all the way into the bathroom while continue to do the same thing and probably stick around here for most of the rest of this round, especially if the plant works out in his team's favor. แจ้งครับตอนนี้บอสโกเองก็จะมาเจาะในส่วนของผนังฝั่งนี้ครับแล้วก็แฟลชไป1 ทีครับแล้วเจาะได้สำเร็จครับโอ้โหแล้วไล่เช็คข้างบนกันอีกทีให้ชัวร์ครับเจอแล้วฮะแต่ว่าสโมกพยายามดักนี่ครับเบโลตัดแคนาเดียนได้ครับผมโอ้โหเหลือเวลาแค่20 วิแต่แลมปี้ตัดโฮโจแมนครับผมแลมปี้อยู่ข้างบนนะยิงจากข้างบนครับแล้วยิงฟรีใส่เบโลทีนี้เป็นดับเบิลคิวของแลมปี้ครับสำคัญสุดๆครับแต่ว่าเมิร์กเองตัดในส่วนบอสโก้ครับผมทะเลาะกันตรงนี้ฮะเวลาใกล้หมดครับผมสโมกตรงนี้น่าจะเข้ามาแล้วยังไงครับตอนนี้กอตชาต้องเข้ามาช่วยซับครับผมแล้วตัด2 คนตรงนี้ของกอตชาดับเบิลคิวครับผมกลายเป็นว่าพันไม่ทันหมดเวลา TSM ชนะอยู่ที่ 6-2 ครับผมจังหวะนี้เมิร์กซ้อนสวยสุดๆครับนี่ครับโอ้โหสุดๆครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นแมตช์พอยต์ครับของ TSM ครับ
cherry on top right at the end there. But now, โอ้ match Space point Station ดีทุก for อย่างค Team รับ Solo Mid. เสียอย่างเดียว Really ตอนนี้คือ impressive. timing ไม่ช่วยพวกเขาครับ And you got to hand it to them. You got to hand it to the coach. ปวดหัวเลยครับ Against SSG, you don't expect that. ปวดหัวเลย Living room library now. What is TSM doing? What is going on? What is SSG doing? TSM is just bragging at this point. Like, Were they in the chat? I didn't see something. No, I'm just saying with the library play going on เอาฮะ as well. ยาวครับ to แบบ go over นี้ to stature. But I don't know. Dude. no. ยาวไป This is absolute mayhem. So let's see if TSM can ต้อง finish ดู this ครับ off ว่า with แม two ตช์นี้เอง downstairs รอบ sites. I สุ mean, ด they've ท้าย got นะครับผม four ยังไม่สุดท้ายหรอก rounds to นะครับ play เป็นแค่แมต around ช์พอยต์ with ไม่แน่ now, ครับ so อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของ TSM ก็ได้ถ้าเกิดชนะในเกมนัดตรงนี้ครับโอ้แล้วเรื่องตรงนี้มาเซอร์ไพรส์เลยครับหยิบมาเป็น living room ครับผมในส่วนของทางด้าน library ครับชั้น1ครับ นี่ครับหยิบมาเป็นตรง2ห้องนี้ครับแล้วมาป้องกันตรงผนังฝั่งตรงช่วงกลางของตึกนะฮะแล้วหยิบไลน์อัพมาครับเบโลสุดท้ายมาหยิบตัวที่เล่นประจำอย่างทางด้านในส่วนของทางด้านด็อกครับผมมีมอสซี่มีเยเกอร์ลีเชียแล้วก็เป็นในส่วนของทางด้านบัณฑิตครับ Yeah, they lost today. Considering who has the tiebreak in TSM Rogue? ต้องบอกว่าหยิบการที่ไม่หยิบเยเกอร์มาเมื่อกี้นี้ถือว่าใช้ได้เลยนะแล้วชวนทะเลาะไปนี่ได้ผลสุดๆครับ So it's not the end of the world for Rogue, but they do need to start, you know. แล้ว Space Station ตอนนี้หยิบมาเป็นในส่วนของท่านสเลดนะครับผมแทชเชอร์เทอร์ไมครับด็อกแล้วก็จะเป็นในส่วนไม่ใช่ด็อกเป็นโดเคบิครับแล้วจะเป็นทางด้าน IQ ครับ should TSM take the position away from them in the future here. It could be a draw. เพราะตอนนี้ยังไงบ้างครับ are the kings of draws. Well, actually, this season, I think Rogue. Isn't it Rogue? Yeah, Rogue actually has the draw record right now. I think. Yeah, they've got ดูกันตอน 5. นี้ So right now, Rogue are the kings of draws. But Space Station in the past were, and they are right on Rogue's heels with 4 draws to Rogue's 5. So ยังหาข้อมูลกันอยู่ครับไม่ได้รีบร้อนอะไรกันมากครับ or Rogue. Well, let's see. แต่โอกาสตอนนี้ต้องบอกเลยนะทางด้าน TSM ตอนนี้ดูดีสุดๆครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าชัยชนะของ TSM ตอนนี้มาจริงๆเนี่ยคะแนนของพวกเขาเนี่ยก็จะขึ้นมาจากทางด้านทีมที่กำลังหนีตกชั้นขึ้นมาพ้นนะครับผมทำให้การแข่งขันตอนนี้เนี่ยต้องมาดูกันต่อยาวๆเลยฮะแล้วเท่ากับว่าเป็นการประกาศเลยครับว่า TSM ท้าชนนะฮะพร้อมกับทุกๆคนครับทุกๆทีมครับขอให้มาครับis okay to just spend figuring out what you want to แล้วตอนนี้เฟลเองหยิบมาเป็นในส่วนของ SMG 12โอ้ปล่อยให้เล่นห้องสตาร์ดี้ครับนะครับแล้วติงเนี่ยเห็นครับนี่ครับเบลโลโดนก่อนเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกครับว่าอยู่ใกล้ออบเจกต์ไอ้กำแพงไปนิดนึงนะเขาเห็นก่อนครับแล้วก็ยิงเข้ามาที่เข้าหัวไปเลยครับไม่ทันครับแล้วสุดท้ายตัดสินใจที่จะหยิบเคลมอร์แล้วมาตั้งใหม่ครับตรงนี้แทนแต่เมิร์กเองตัดในส่วนแลมปี้ได้เช่นกันครับวันนี้แลมปี้เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแล้วแลกกันไปครับ4-4ครับยังพอมีเวลาอยู่นะในส่วนของด้าน Space Station ที่จะมาไล่ตีตื้ออยู่ครับผมพยายามไล่ทางยาวอยู่ครับเมื่อตอนนี้ล็อกอยู่ครับเขายังดูอยู่อาชีพอยู่ข้างล่างชั้น1ฮะต้องบอกนะครับว่าตอนนี้ไอ้ออสเตรเลียอยู่ชั้น1นะครับไม่ชั้น2นะครับเอ้าแล้วเมิร์กดับเบิลคิวใส่บอสโก้ได้เช่นกันโอ้โหแล้วโพโจแมนไปเนตใส่ติ๊กกิ้งเนตครับแคนาเดียนต้องรีบขึ้นมาข้างบนเพื่อเคลียร์ต่อครับผมอยู่ในโซนตรงนี้ครับเจอครับกำลังอยู่ที่หน้าห้องเซฟครับผมตรงวอลตรงนี้เข้ามาดูแล้วไม่เห็นแต่เมิร์สเองเห็นแล้วพีไฟเข้าไปโดนหัวล้มก็หูจะมาตัดครับผมไม่ได้ทริปเปิลคิวฮะได้แค่ล้มครับผมโอโจแมนรู้แล้วว่าข้างบนตัวของเขาตอนนี้มีคนบุกเข้ามาพีไฟเข้าไปก่อนแล้วแต่ว่าประเด็นคือจะเหลือแค่ตัวเคบีกับทางด้าน IQ ที่เจ็บทั้งคู่นะครับไม่มีสลงไม่มีเสลดครับไม่มีเทอร์ไมอีกต่อไปแล้วดันมาหน้าห้องตรงนี้ทางบันไดหลักเอาแล้วอาชีพยิงลงครับผมแล้วกอดชาติตัดเกมถูกฟอลครับเป็นชัยชนะของทางด้าน TSM ที่ชนะไป7-2ครับโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยครับสวยครับสวยครับแล้วเมิร์กเองก็สมควรฮะที่1ครับผมดูสกอร์ที่1ครับผมต้องบอกว่าวันนี้ TSM เล่นดีกันทั้งทีมนะครับคนหนึ่งลดอีกคนหนึ่งทดแทนที่นะครับผม
แล้วก็เป็นการเวียนกันโชว์ออฟครับว่าพวกเขานั้นสามารถทดแทนกันได้หมดทั้งทีมครับ TSM ทำได้ดีกว่าเยอะมากๆครับส่วนทางด้าน SeasonX สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เราได้เห็นนะฮะว่าทางด้านของ SeasonX เนี่ยคือรูปแบบฟอร์มการเล่นเป็นทีมสูงขึ้นแต่ว่าสกิลเพลย์ของแต่ละคนมันดูโดนจำกัดกรอบเกินไปหรือเปล่านะครับคือเอาง่ายๆคือเกรงนะครับไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นะครับผมตำแหน่งของแต่ละคนที่โดนยิงเราจะเห็นว่าทางด้านฝั่ง SeasonX โดนแบบงงๆทุกจุดนะครับพอเขากลับมาเป็นฝั่งลุกบ้างดูแล้วมีพื้นที่เล่นมากขึ้นแต่ก็ไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่หนักแน่นพอที่จะทำการตัด TSM นะครับผมให้แพ้ได้เราเห็นจังหวะที่ทางด้าน SeasonX พลาดโอกาสอย่างนี้ไป4รอบเลยนะครับจังหวะมีโอเปอเรเตอร์มากกว่ามีเวลาเยอะกว่าแต่ควบคุม Objective ไม่ได้นะครับผมช่วงเวลาสำคัญไม่อยู่กันโดนตัดทีละคนแล้วก็พ่ายแพ้ไปถือว่า TSM เตรียมตัวมาดีกว่าครับผมสวยครับนี่ครับEven for TSM, I got some things I want to ask them about why they were playing the way they were playing because it was very different. But we'll get to that when we get to it. แล้วตรงนี้คะแนนครับ Overall, you got to be impressed by TSM, and I think a lot of their fans are really hopeful that they're going to just keep that ball. คะแนนตอนนี้ฮะเท่ากับว่าในส่วนของ TSM จะขึ้นมา8คะแนนเท่ากับทางด้านโรกอ้าวกุ้งขอบคุณมากสำหรับ10 บิตครับผมจ้าขอบคุณมากสำหรับ10 บิตครับผมเพิ่งตื่นนะหรือว่าไงเนี่ยออกไปกินอะไรมายังlarge majority of the roster that had their shining moment at some point in this game, and that's a very dangerous team to go up against because you don't know who is going to bust out when and who is going to be able to bring those clutch plays into the match. เพิ่งตื่นจ้าเพิ่งตื่น because it wasn't just the players, it was also the coach. โอเคครับแต่ถ้าเกิดจะให้พูดถึงตามเนื้อผ้าแบบไม่เอาแผนอะไรมากมายนะต้องบอกว่าทางด้าน TSM เนี่ยสกิลเพย์ค่อนข้างที่จะโหดกว่าทางด้านในส่วนของ SeasonX นะครับตัวค่อนข้างดีครับเล่นปี้เองเล่นไม่ค่อยออกนะวันนี้แคนาเดียนเองก็ทำหน้าที่แฟลงแบบเซอร์ไพรส์ก็ไม่ค่อยได้นะครับ So Gotcha, even the coach having really good performances, and I think he said undefeated 6-6 in the chat. I want to ask if that's true when we get to the interview, but it's entirely possible that Gotcha is completely undefeated. It's been an interesting run for TSM so far. Yeah, it's been a very storied run, that's for certain, especially when you ก็ถ้าเกิดจบวีคนี้ไปวีคหน้าเอง TSM จะไปเจอ Dark Zero ครับน่าดูมากเลยนะครับทีมหนึ่งต้องการที่จะคอนเฟิร์มว่าตัวเองเข้ารอบสุดท้ายอย่างทางด้าน Dark Zero ที่เป็นที่1ตอนนี้ส่วนทางด้านในส่วน TSM อาทิตย์ที่จะเจอ Dark Zero เนี่ยก็คือต้องการที่จะหนีตกชั้นอยู่นะครับต้องชนะเหมือนกันดังนั้นเนี่ยทีมที่ฟอร์มร้อนแรงนะครับผมในส่วนของด้าน TSM ในวันนี้นะครับถ้าได้เห็นฟอร์มดักซิโร่น่าจะพอมีลุ้นอยู่นะครับว่าน่าจะสูสีกันพอสมควรครับ Right now in reality they're still in 7th place so they're gonna have to work their way out of that but they're getting very close not sure what's going on right now we're still just waiting I'm sure TSM are probably celebrating is what's going like they actually like they're because we need to นี่ครับโปรโจแมนครับ Q8 be like hey talk to us we'll find out if that's actually gonna happen or not But yeah, Pojo Man seemingly a really good performer for that match. I think Bolo had a really good performance in that one too. There was that one round specifically where he was able to hold for his planter right outside of Aviation Plant, where he was able to. I think it was like 3 or 4 แล้วก็พูดถึงเบโลครับที่เล่นดีนะฮะทริปเปิลคิวคนเดียวครับผมที่ทำให้สามารถเพื่อนเนี่ยเล่นตามหน้าที่ของตัวเองได้เต็มที่เลยครับและทำให้ชนะได้ครับผมแล้วกลายเป็นว่าจังหวะที่เบโลเนี่ยตัดคนแรกได้เนี่ยซึ่งเป็นแก๊สเนี่ยถือว่าคุ้มสุดๆนะสโมกดินะครับผมเลยคู่หนึ่งกุ้งBut yeah, that was really impressive. Overall, a really great night for TSM and definitely a victory that they're going to be happy about. For SSG, though, at least when it comes to Villa, going to have to go back to the drawing board and figure out what exactly went wrong in today's match, as there was times, especially on attack, where you had that first attacking round they went for on the upstairs when they went for Aviation and Games, where they just kind of weren't really able to get control of anything, as we saw. They got, as you mentioned, they got the top stairs and they managed to get Study, which is not that difficult to take nowadays most of the time, because a lot of teams just kind of like passively hold it, so they just walk right into it,
get that, but nothing else besides that. And there was a lot of rounds very similar to that, unfortunately. So creates a very one-sided match, but to the favor of the TSM fans at the end of the day. Yep. Well, unfortunately, we're not going to be able to ask TSM any questions. We're just going to go ahead and toss to a quick break. We'll have one more match for you guys today to round out the North American Play Day. And then that's it for us. I'll catch you later.